สวัสดีครับผมคิดว่าหลายคนนะครับคงจะรู้จักกับยาพาราเซตามอลเป็นอย่างดีและแน่นอนว่าหลายคนก็คงจะเคยใช้มันมาก่อนด้วยนะครับแต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่ามันควรจะกินเท่าไหร่กันแน่มันมีผลเสียอย่างไรบ้างแล้วถ้าเกิดพิษจากพาราเซตามอลขึ้นมาแล้วอาการเป็นอย่างไรเราจะรู้ได้ยังไงแล้วจะมีวิธีอย่างไรในการรักษาวันนี้ผมก็เลยอยากจะลงลึกในแง่นี้ให้ฟังเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนยังมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องในการใช้ยาตัวนี้ทั้งที่มันเป็นยาสามัญประจำบ้านอยู่นะครับก็เดี๋ยวฟังกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับคำว่าพาราเซตามอลนั้นมันมีอีกชื่อหนึ่งซึ่งเรียกว่าอะเซตามิโนเฟนนะครับโดยเฉพาะถ้าท่านมาเที่ยวที่อเมริกาเนี่ยนะครับเราจะไม่เรียกมันว่าพาราเซตามอลแต่ว่าเราจะเรียกมันว่าอะเซตามิโนเฟนนะครับถ้าท่านเรียกพาราเซตามอลเนี่ยอาจจะไม่มีคนรู้จักก็ได้ว่ามันคือยาอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นพาราเซตามอลหรืออะเซตามิโนเฟนนั้นมันย่อมาจากชื่อทางเคมีที่ยาวๆตัวหนึ่งชื่อว่าพาราอะเซติลอะมิโนฟีนอลนะครับตัวนี้ก็คือพาราเซตามอลนี่แหละครับแต่มันเป็นชื่อทางเคมีจริงๆแล้วท่านเชื่อไหมครับว่าถึงแม้ว่าพาราเซตามอลเนี่ยจะอยู่คู่โลกของเราเนี่ยมาหลายปีแล้วก็ตามเราก็ยังไม่เข้าใจว่ามันไปทำงานยังไงในการลดไข้หรือลดความเจ็บปวดเรายังไม่ทราบกลไกของมันเลยนะครับมีการทดลองหลายๆครั้งพยายามจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ให้ได้แต่ว่าก็ยังเป็นที่ถกเถียงว่าตกลงแล้วมันไปทำอะไรกันแน่ที่เราพอจะบอกได้ก็คือมันออกฤทธิ์ที่สมองของเราโดยตรงนะครับโดยอันฤทธิ์แรกเนี่ยมันจะไปยับยั้งการรู้สึกความเจ็บปวดที่สมองนะครับและอันที่2คือมันจะไปเปลี่ยนแปลงทางตัวควบคุมอุณหภูมิของร่างกายทำให้ไข้ของเราลดลงได้เมื่อพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็คงจะสงสัยถ้ามันออกฤทธิ์ที่สมองเนี่ยทำไมถ้าเรามีพึ่งต่อยหรือบาดเจ็บที่แขนที่ขาเนี่ยมันถึงลดอาการปวดได้ล่ะมันออกฤทธิ์ที่สมองไม่ใช่หรอมันก็น่าจะใช้แค่แก้อาการปวดหัวอย่างเดียวถูกไหมครับแต่ต้องพูดอย่างนี้ครับคือเวลาที่เรามีอาการเจ็บปวดที่ร่างกายเนี่ยมันจะมีการนำกระแสประสาทจากบริเวณนั้นเข้ามาที่สมองแล้วสมองเรามีหน้าที่แปลความหมายของสัญญาณนั้นเป็นความเจ็บปวดอีกต่อหนึ่งถ้าพาราเซตามอลมันสามารถไปยับยั้งกลไกอันนี้ได้สมองเราต่อให้มันได้รับสัญญาณมามันก็แปลไม่ได้เราก็จะไม่เกิดอาการเจ็บปวดนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามพาราเซตามอลนั้นมันไม่สามารถที่จะลดการอักเสบได้นะครับเช่นถ้าเราโดนพึ่งต่อยที่แขนมันจะมีอาการปวดบวมแดงร้อนทั้งหมดนี่คือการอักเสบนะครับเกิดจากการที่มีเม็ดเลือดขาวแล้วก็มีสารการอักเสบต่างๆหลั่งออกมาบริเวณนั้นทำให้เรามีอาการพวกนั้นขึ้นมาพาราเซตามอลนั้นจะสามารถลดอาการเจ็บได้เท่านั้นแต่จะไม่สามารถรักษาต้นตอของการที่มีเม็ดเลือดขาวมากองรวมตรงนั้นหรือมีสารอักเสบมาอยู่บริเวณนั้นได้นะครับพูดง่ายๆคืออาการบวมแดงหรือร้อนมันจะอยู่เหมือนเดิมเป๊ะเลยแต่ว่าอาการปวดอาจจะบรรเทาลงบ้างเพราะว่ามันไปยับยั้งกระแสประสาทที่ไปที่สมองนะครับทีนี้ถามว่ามันมียาอะไรไหมที่สามารถลดการอักเสบพวกนั้นได้คำตอบก็คือมีครับ1คือสเตียรอยด์ซึ่งเราจะไม่เอามาใช้ในกรณีนี้นะครับเพราะว่ามันมีอันตรายหลายๆอย่างซึ่งผมก็เคยทำคลิปเรื่องสเตียรอยด์ไปแล้วท่านลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับว่ามันมีผลเสียยังไงบ้างอันที่2ที่เราใช้กันบ่อยๆก็คือยากลุ่มที่เรียกว่า NSAIDs นะครับ NSAID ย่อมาจาก Non-steroidal Anti-Inflammatory Drugs นะครับมันก็คือยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นั่นเองมีอยู่หลากหลายชนิดแล้วผมคิดว่าบางคนเนี่ยรู้จักบางชนิดด้วยซ้ำไปนะครับตัวยอดฮิตเลยก็คือมีเฟนามิกแอซิดหรือพอนสแตนที่เรารู้จักกันนั่นเองไดโคลฟิแนกหรือที่เรียกว่าโวลทาเรนนะครับไอบูโพรเฟนนาโพรอกเซนนะครับเซเลคอกซิบหรือเซเลเบร็กซ์นะครับหรืออีทอริคอกซิบหรืออาร์คอกเซียอินโดเมทาซินพวกนี้เป็นต้นนะครับแล้วตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันสามารถที่จะลดการอักเสบได้มันยังสามารถที่จะลดอาการปวดแล้วก็ลดไข้ได้คำถามก็คือทำไมอย่างนั้นเราไม่ใช้เรื่องเอนเซดไปเลยทำไมต้องไปใช้พาราเซตามอลด้วยคำตอบก็คือเอนเซดเนี่ยมันมีข้อเสียค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอย่างแรกเอนเซดหลายตัวกัดกระเพาะครับคนไหนเป็นโรคกระเพาะกินเข้าไปปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนกรดไหลย้อนกำเริบได้นะครับอันที่2
มันสามารถทำให้เกล็ดเลือดของเราเนี่ยทำหน้าที่ผิดปกติได้ก็จะมีโอกาสเกิดเลือดออกง่ายถ้าท่านไหนที่รับประทานยาละลายริ่มเลือดอยู่หรือยาต้านเกล็ดเลือดอยู่ก็จะมีโอกาสที่เลือดออกมากกว่าคนปกติได้อันที่3ถ้ากินเป็นระยะเวลานานนะครับบางคนไตเสื่อมได้นะครับไตเสื่อมได้นะอันนี้สำคัญมากเลยและอันที่4ก็คือว่าเยอะๆมันก็เป็นพิษต่อตับอันที่5คนไหนก็ตามที่มีความดันโลหิตสูงมีโรคหัวใจมีโรคตับมีโรคไตเวลากินเข้าไปเนี่ยจะทำให้โรคพวกนี้กำเริบได้เช่นถ้าเรามีโรคไตอยู่กินเข้าไปปุ๊บไตทำงานไม่ได้น้ำท่วมปอดได้เป็นโรคหัวใจวายอยู่กินนี่เข้าไปหัวใจยิ่งวายเข้าไปใหญ่นะครับน้ำท่วมปอดได้เยอะขึ้นอีกความดันโลหิตสูงกินนี่เข้าไปเกิดความดันโลหิตสูงที่คุมไม่ได้นะครับดังนั้นจึงเป็นที่มาของการที่เราไม่ค่อยอยากจะให้กินตัวเอนเซดสักเท่าไหร่นอกเหนือจากนี้ในเด็กครับเวลาที่เป็นไข้หรือว่าเป็นหวัดเป็นไข้หวัดใหญ่พวกนี้การกินยาลดไข้กลุ่มเอนเซดเข้าไปถ้าโชคร้ายจริงๆเนี่ยเขาจะเกิดกลุ่มอาการหนึ่งเรียกว่าไรซินโดรมซึ่งไรซินโดรมนั้นก็คือการที่มีตับวายฉับพลันอย่างรุนแรงแล้วก็อาจจะถึงแก่ชีวิตเลยก็ได้นะครับนี่จึงเป็นสาเหตุที่เราไม่ค่อยอยากจะให้ใช้เอนเซดสักเท่าไหร่พาราเซตามอลครับตรงกันข้ามสามารถกินได้ในเวลาที่เราท้องว่างนะครับไม่กัดกระเพาะนะครับแล้วก็ไม่มีผลเสียอย่างที่เมื่อกี้เล่าไปทั้งหมดของ NSAIDs แต่ต้องกินให้ถูกต้องด้วยเพราะว่าถ้าท่านกินไม่ถูกต้องกินเยอะเกินไปนะครับมันอาจจะทำให้เกิดพิษที่รุนแรงต่อตับของเราได้ทำให้เลือดเป็นกรดได้แล้วก็มีผลต่อไตได้ถ้าเกิดท่านกินเข้าไปเยอะจนเกินไปคำถามก็คือแล้วเรากินเท่าไหร่กันแน่ถึงจะเรียกว่าพอเหมาะไม่เยอะจนเกินไปนะครับคำตอบก็คือเรากินต่อครั้งนะครับ10 ถึง 15 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมต่อครั้งนะครับคำนวณยังไงถ้าท่านน้ำหนักสัก40กิโลกรัมนะครับ40คูณด้วย10เท่ากับ400มิลลิกรัมต่อครั้งถ้าคูณด้วย15ก็ได้600มิลลิกรัมต่อครั้งถูกไหมครับนั่นก็คือปริมาณที่ท่านควรจะกินถ้าท่านน้ำหนักน้ำหนักเท่ากับ40นะครับและท่านต้องรู้อย่างนี้ก่อนพาราเซตามอลเนี่ยมันมีหลายขนาดนะครับตั้งแต่แบบเป็นน้ำนะครับแล้วก็เป็นเม็ดแบบ325 500หรือมากกว่านั้นนะครับแล้วบางเม็ดเนี่ยมันเป็นแบบดูดซึมรวดเร็วหรือที่เราเรียกว่า immediate release นะครับและอีกบางประเภทเนี่ยมันเป็นแบบที่ค่อยๆปล่อยยาออกมาเรื่อยๆเรียกว่า extended release นะครับ2อย่างนี้กินไม่เหมือนกันนะครับกินไม่เหมือนกันเพราะว่าถ้า immediate release เรากินเข้าไปปุ๊บมันดูดซึมเข้าร่างกายมันก็ปล่อยพาราเซตามอลออกมาเยอะแยะเลยแต่ถ้าเป็น extended release มันเข้าไปในร่างกายแล้วมันค่อยๆปล่อยเอายาตัวนี้ออกมาทีละนิดทีละหน่อยนะครับถามว่าตรงนี้มันมีอะไรที่เราต้องทราบบ้างนะครับประการแรกเมื่อกี้ผมบอกหลักแล้วว่าแต่ละครั้งกินได้เท่าไหร่บ้างคือ 10-15 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมต่อครั้งนะครับถ้าเป็นแบบการกิน immediate release เนี่ยจะสามารถกินได้ทุกๆประมาณ 4-6 ชั่วโมง 4-6 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเป็นแบบค่อยๆปล่อยออกมาเนี่ยมันจะออกฤทธิ์ยาวกว่าเราจะกินได้ทุก8ชั่วโมงครับไม่สามารถกินบ่อยกว่านั้นได้ไม่ฉะนั้นจะเกิดพิษขึ้นมาได้นะครับแล้วในแต่ละวันนั้นแนะนำว่าอย่ากินเกิน 4,000 มิลลิกรัมไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามเพราะว่าถ้าเกินนั้นแล้วโอกาสที่จะเกิดพิษต่อตับมันค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับอาจจะมีหรือไม่มีอาการก็ได้รวมทั้งพาราเซตามอลนั้นอย่ากินเกิน5 วันนะครับเพราะว่าโอกาสการเกิดพิษต่อตับมันจะสูงขึ้นเมื่อท่านกินเกิน5 วันและอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าอาการปวดของเราเนี่ยยังไม่ดีขึ้นนะครับ5 วันผ่านไปแล้วเราก็ควรจะไปตรวจหาสาเหตุว่ามันมีอะไรที่ทำให้เรายังปวดอยู่เหมือนเดิมนะครับนั่นคือเหตุผลข้อควรระวังอื่นๆของพาราเซตามอลก็คือเราต้องอย่ากินกับพวกแอลกอฮอล์นะครับเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ตับมีปัญหาได้นะครับยาที่มีปัญหาต่อตับที่เรากินอยู่ถ้ามากินพาราเซตามอลเข้าไปด้วยก็อาจจะมีผลเป็น2 เท่าก็ได้อันที่3ที่เจอกันบ่อยๆเลยก็คือว่าเรารับประทานพาราเซตามอลซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าอย่างนี้ครับท่านรับประทานพาราเซตามอลเข้าไปแล้วท่านไปหายาตัวอื่นมารับประทานบังเอิญยาตัวอื่นเนี่ยมันมีพาราเซตามอลเป็นส่วนผสม
ยกตัวอย่างเช่นยาลดแก้อาการหวัดยาแก้ปวดนะครับยาคลายกล้ามเนื้อกลุ่มพวกนี้บางครั้งมันมียามากกว่า1ตัวแล้วบางทีไอ้ที่มากกว่า1ตัวเนี่ยประกอบไปด้วยพาราเซตามอลเป็นหนึ่งในนั้นร่วมกับยาตัวอื่นดังนั้นถ้าเราไปเจอยาแก้หวัดนะครับบรรเทาอาการหวัดยาบรรเทาอาการไข้ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเราต้องสงสัยไว้ก่อนว่ามันจะมีพาราเซตามอลอยู่ในนั้นไหมหรือมียาตัวอื่นซึ่งมันทำหน้าที่คล้ายกันได้แล้วที่ง่ายที่สุดก็คือเราถามเภสัชกรที่ร้านเพื่อที่เราจะได้แน่ใจว่าเราไม่กินเกินนะครับเพราะอย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านกินพาราเซตามอลเข้าไปแล้ว500มิลลิกรัมถูกไหมครับแล้วถ้าไปกินยาตัวอื่นซึ่งแบบมันมีพาราเซตามอลอยู่ในนั้นกินเข้าไปด้วยกันท่านก็ได้พาราเซตามอล2รอบขนาดมันก็จะสูงนะครับงั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งพาราเซตามอลเนี่ยมันยังเป็นยาซึ่งบางคนกินเกินขนาดเพื่อหวังผลจะลาโรคเนี่ยนะครับเราก็เจอกันบ่อยมากเลยนะครับแล้วทีนี้อันนั้นก็เป็นเหตุที่ทำให้เกิดพิษต่อตับได้ส่วนในบางคนก็กินเข้าไปโดยอุบัติเหตุเช่นในเด็กอย่างเงี้ยเกิดอุบัติเหตุได้หรือบางคนคือมันไม่หายปวดสักทีไข้ก็ไม่ลงสักทีกินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกจนกระทั่งมันเกิดพิษขึ้นมาเลยนะครับพวกนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้บางคนเกิดพิษนะครับหรือบางคนไปกินอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับกินพาราเซตามอลร่วมกับยาตัวอื่นที่มันมีพาราเซตามอลร่วมด้วยก็เลยเกิดเป็นพิษขึ้นมาทีนี้พิษเนี่ยนะครับมันจะต้องกินขนาดเท่าไหร่เมื่อกี้ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่า4,000 มิลลิกรัมต่อวันอย่าเกินนะครับแต่ถ้าในคนที่เป็นโรคตับเนี่ยนะครับไม่ควรกินเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันและถ้าตับมันแย่ไปแล้วเช่นท่านเป็นตับแข็งตัวเหลืองตาเหลืองมีน้ำในท้องอย่างเงี้ยอย่ากินนะครับไปถามหมอก่อนให้หมอเขาตรวจให้แน่ใจก่อนว่าท่านควรจะกินตัวไหนกันแน่เพราะว่าถ้าท่านกินเข้าไปตอนนั้นเนี่ยบางทีเกิดอาการตับวายเลยทันทีนะครับงั้นเราจะไม่แนะนำนะครับถ้าเป็นโรคตับเต็มขั้นแบบนั้นอย่ากินพาราเซตามอลแต่ถ้าเรามีโรคตับเล็กๆน้อยๆเช่นเป็นไวรัสตับอักเสบบีหรือจะเป็นตับแข็งระยะเริ่มต้นเนี่ยถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ยนะครับสามารถรับประทานได้แต่อย่าเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะครับนี่คือเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจไว้ด้วยนะครับในกรณีนี้เมื่อกี้ผมบอกว่า 4,000 ทำให้เกิดปัญหาได้คือตับมันจะเริ่มอักเสบแต่ในกรณีที่เกิดพิษต่อตับจริงๆเลยแบบกินเข้าไปเท่านี้แล้วมันเป็นแน่ๆเลยนะครับคือ150มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมครั้งเดียวถ้ากินเข้าไปขนาดนี้นะครับได้มีพิษต่อตับแน่นอนหรือบางคนกินมากกว่านั้นก็คือแทนที่รวมทั้งวันเนี่ยจะ 4,000 มิลลิกรัมใช่ไหมครับบางคนเนี่ยกินเข้าไปจนถึงโน่น 12,000 มิลลิกรัมต่อวันซึ่งเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆสมมุติว่าเรากินแบบเม็ดละ500มิลลิกรัม 4,000 มิลลิกรัมต่อวันก็คือ8เม็ดเราไม่ควรจะกินเกิน8เม็ดต่อวันแต่ถ้าเกิดคุณกินไปเป็น20เม็ดแล้วอย่างนั้นครับเกิดพิษแน่ๆนะครับอาการพิษจากพาราเซตามอลเป็นอย่างไรนะครับอาการแรกเริ่มก็คืออาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนซึ่งฟังดีๆนะครับมันจะดีขึ้นภายใน24ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะปกติไปอีกสักพักหนึ่งแต่ห้ามชะล่าใจเด็ดขาดอาการมันดีขึ้นไม่ได้แปลว่าท่านไม่เป็นพิษครับเพราะว่าหลังจากที่ดีขึ้นระยะแรกเริ่มมันจะมีอาการตับอักเสบมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งพอผ่านไป 48-72 ชั่วโมงจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนออกมาอีกรอบหนึ่งแล้วถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยการรักษาก็จะยากลำบากมากขึ้นนะครับถ้าท่านกินเข้าไปปริมาณมากอย่างที่เมื่อกี้ผมบอก20เม็ดเลยหรือว่าครั้งหนึ่งเยอะเลยโดยเฉพาะถ้าท่านมีโรคตับโรคไตอะไรพวกนี้อยู่แล้วกินเข้าไปเยอะๆนะครับท่านมีอาการคลื่นไส้อาเจียนควรจะต้องรีบไปหาหมอตอนนั้นแล้วนะครับการรักษาถ้าไปทันนะครับภายในเวลา8ชั่วโมงโอกาสที่ตับจะกลับมาทำหน้าที่ปกติได้สูงมากครับแต่ถ้าไปเลย8ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยก็ตัวใครตัวเขานะครับแล้วแต่ดวงนะครับถ้าไปเร็วมากๆบางทีเราล้างท้องเอาผงถ่านเข้าไปดูดซึมไทเลนอลหรือว่าพาราเซตามอลที่เรากินเข้าไปก็ได้นะครับแต่ถ้าเราไปช้ากว่านั้นมันก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะล้างท้องแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำก็คือว่าตัวพาราเซตามอลเนี่ยมันไม่ได้ดูดซึมที่กระเพาะสักเท่าไหร่แต่มันไปดูดซึมที่ลำไส้เล็กตรงนี้สำคัญยังไงมันสำคัญในคนที่มีปัญหาทางด้านกระเพาะครับคือกระเพาะที่ไม่ค่อยเคลื่อนที่หรือกระเพาะเนี่ยมันไม่ค่อยบีบตัวเราจะเรียกภาวะนี้ว่า gastroparesis ซึ่งเราเจอได้
โดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานแล้วคุมไม่ได้นะครับอาการคือกินแล้วมันจะอิ่มง่ายนะครับแป๊บเดียวก็อิ่มแล้วก็มีคลื่นไส้อาเจียนได้ไอ้ยาเนี่ยมันเข้าไปแล้วถ้ากระเพาะไม่ยอมบีบมันลงไปลำไส้เล็กเนี่ยการดูดซึมของยาตัวนี้มันก็จะลดลงทำให้คนที่มีปัญหาเรื่องกระเพาะแบบนี้ก็จะบอกว่ากินเข้าไปไม่เห็นจะได้ผลเลยพอไม่ได้ผลหรือบางทีได้ช้าก็กินเข้าไปอีกนะครับมันก็เลยทำให้คนเหล่านี้เกิดพิษจากพาราเซตามอลขึ้นมาได้ในที่สุดนะครับเรามาถึงตรงนี้แล้วพาราเซตามอลมันไปทำอะไรในร่างกายเราถึงเกิดพิษขึ้นมาได้นะครับพาราเซตามอลเนี่ยมันจะเข้าไปที่ตับครับดูดซึมเข้าไปที่ตับเราจะมีหน้าที่เปลี่ยนพาราเซตามอลเนี่ยให้กลายไปเป็นโมเลกุลที่ไม่มีพิษแต่ในขั้นตอนการเปลี่ยนของมันก็จะเกิดโมเลกุลที่มันมีพิษขึ้นมาตัวหนึ่งชื่อว่า NAPQI นะครับ NAPQI ย่อมาจาก N-acetyl parabenzoquinone imine นะครับตัวนี้มันเป็นพิษที่รุนแรงมากๆต่อตับนะครับและพอมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ร่างกายก็จะมีวิธีกำจัดโดยการใช้สารตัวหนึ่งที่มีในร่างกายชื่อว่ากลูตาไทโอนสารตัวนี้แหละครับถูกแล้วครับเป็นตัวที่ทุกๆคนบอกว่าไปฉีดกลูตาไทโอนให้ผิวขาวไหมกินกลูตาไทโอนให้ผิวขาวไอสารตัวนี้แหละครับที่มันจะทำหน้าที่กำจัด NAPQI แต่ถ้าเกิดเรากินพาราเซตามอลมากจนกระทั่ง NAPQI ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีเยอะมากๆจนกระทั่งไอตัวกลูตาไทโอนของเรามีไม่พอ NAPQI ของเรามันก็ชนะครับมันก็จะทำให้ตับอักเสบรุนแรงมากแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับการที่ไม่มีกลูตาไทโอนในร่างกายเนี่ยกลไกอีกอย่างหนึ่งของพาราเซตามอลที่ทำให้เกิดพิษขึ้นมาได้ก็คือการอันนี้หมอก็ยังไม่ค่อยมีคนรู้นะครับมันคือการเกิดกรดชนิดหนึ่งชื่อว่า 5-oxyproline นะครับหรือ pyroglutamate acid นะครับกรดตัวนี้เนี่ยถ้ามีหมอเข้ามาฟังนะครับมันจะทำให้เกิด anion gap metabolic acidosis ได้นะครับปกติเวลาไทเลนอลหรือพาราเซตามอลเรากินเกินขนาดเนี่ยมันจะเกิดกรดขึ้นมาอยู่แล้วอันหนึ่งคือกรดแลคติกนะครับเนื่องจากตับไม่สามารถทำลายกรดแลคติกได้มันก็เลยออกมาเพราะว่ามันอักเสบนะครับแต่อีกเหตุผลหนึ่งที่เกิดกรดพวกนี้เกินก็คือตัวนี้แหละครับไพโรกลูตาเมตโดยเฉพาะคนที่มีโรคไตแล้วก็กินพาราเซตามอลนานๆเนี่ยมันจะเกิดโรคนี้ขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นในเมื่อเรารู้แล้วว่าเนี่ยคือปัญหาของพาราเซตามอลมันคือมีสาร NAPQI เกินนะมันไปทำลายตับแล้วร่างกายมีกลไกกำจัดโดยการใช้กลูตาไทโอนแบบนี้เรากินกลูตาไทโอนเข้าไปเยอะๆหรือว่าฉีดกลูตาไทโอนเข้าไปไม่ดีเหรอมันสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของไทเลนอลหรือพาราเซตามอลเป็นพิษได้ไม่ได้ครับและนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่หมอบางคนก็ไม่รู้ว่าทำไมเราถึงไม่ให้กลูตาไทโอนเข้าไปแต่ผมจะเฉลยให้ทุกคนที่เป็นคนทั่วไปเข้าใจเลยนะครับว่าเหตุผลที่เราไม่สามารถใช้กลูตาไทโอนเข้าไปได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเวลาที่เราฉีดหรือเรากินเข้าไปกลูตาไทโอนนั้นจะไม่สามารถผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไปในเซลล์ได้แล้วปัญหาของ NAPQI เนี่ยมันอยู่ในเซลล์ครับมันไม่ได้อยู่ข้างนอกนะครับเราต้องการเข้าไปในเซลล์เพื่อไปจับกับ NAPQI ตัวนี้แต่ถ้ามันเข้าไปไม่ได้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรดังนั้นเราทำยังไงดีเราก็ให้สารตัวหนึ่งซึ่งมันจะไปแปลงร่างเป็นกลูตาไทโอนในเซลล์สารตัวนี้ก็คือ N-acetylcysteine หรือยาแก้ไอของเรานั่นแหละครับยาแก้ไอแบบเม็ดฟูๆของเรานี่แหละนะครับยาตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นยาละลายเสมหะตัวหนึ่งซึ่งเราสามารถใช้กินก็ได้ใช้ฉีดเข้าเส้นเลือดก็ได้แล้วมันก็จะไปแปลงเป็นกลูตาไทโอนในเซลล์ของเราจับกับ NAPQI ทำให้เราไม่เกิดตับอักเสบครับนะนั้นถ้าเรามาเร็วเราก็รักษาได้ถ้าเรามาช้ามันก็อาจจะมีปัญหาต่อตับระยะยาวได้ทีนี้เวลาเรารักษาเราดูอะไรบ้างนะครับทั่วไปเนี่ยจะมีเป็นโปรโตคอลในการรักษาถ้าแบบเราฉีดเข้าเส้นเลือดก็จะใช้เวลาประมาณสักวันหนึ่งถ้าเกิดแบบกินเข้าไปก็จะใช้เวลาประมาณสัก3วันนะครับพอก่อนที่เราจะครบเวลาเนี่ยเราจะมีการตรวจประเมินว่าค่าเอนไซม์ของตับของเรามันดีขึ้นแล้วนะระดับพาราเซตามอลในร่างกายจะต้องไม่เจอแล้วนะครับเราถึงจะหยุดการรักษานะครับแต่ถ้าไม่งั้นเราก็อาจจะต้องใช้การรักษาพวกนี้ต่อไปสักพักหนึ่งจนกระทั่งเราเป็นปกตินะครับเป็นยังไงเรารู้เรื่องของพาราเซตามอลลงลึกกันเลยนะครับวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนควรจะรู้ด้วยว่ากินยังไงนะครับแล้วอีกอย่างผมอยากเน้นก็คือมันจะมีคนไข้บางคนที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดพิษของพาราเซตามอลนะครับคนเหล่านั้นคือ1คนที่อายุเยอะนะครับอันที่2คนที่มีโรคตับอยู่ก่อน
อันที่3คนที่มีภาวะทุพโภชนาการอันที่4คือคนที่ชอบทำ intermittent fasting นานๆหรือคืออดอาหารนานๆแล้วไปกินนะครับพวกนี้จะตับอักเสบได้ง่ายนะครับกลุ่มนี้จะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับในการรับประทานพาราเซตามอลหรือในคนที่รับประทานยาที่มีปัญหาต่อตับเยอะๆนะครับอันนี้มีเยอะแยะไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นยากันชักบางชนิดนะครับยารักษาวัณโรคไรแฟมพิซินนะครับหรือยาไอโซนาแอซิดพวกนี้ที่มีผลต่อตับซึ่งในพวกนี้ควรจะต้องปรึกษาคุณหมอก่อนว่าเราสามารถที่จะรับประทานยาพาราเซตามอลได้แค่ไหนได้หรือไม่นะครับดังนั้นโดยสรุปแล้วนะครับพาราเซตามอลเนี่ยนะครับมาที่อเมริกาเรียกว่าอะเซตามิโนเฟนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่รู้จักนะครับเวลากิน 10-15 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมต่อครั้งนะครับทานได้ทุก 4-6 ชั่วโมงยกเว้นกรณีที่มันเป็นแบบ extended release คือค่อยๆปล่อยออกมาพวกนี้กินได้ทุก 8 ชั่วโมงนะครับอย่ากินเกิน 4,000 มิลลิกรัมต่อวันนะครับถ้าท่านมีโรคตับคือ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันและกินได้แค่ 5 วันเท่านั้นถ้าไม่หายควรจะไปปรึกษาหมอว่าท่านเป็นอะไรกันแน่ที่ถึงมีอาการปวดอยู่แค่นั้นถ้ากินเยอะเกินแล้วมีอาการคลื่นไส้อาเจียนรีบพาไปหาหมออย่าอดทนอยู่กับบ้านเองเพราะว่าอาการพวกนั้นมันจะดีขึ้นแต่มันเป็นสัญญาณของตับที่มันเสียไปแล้วครับเดี๋ยวมันจะกลับมาคลื่นไส้อาเจียนใหม่อย่ารอรักษาเองที่บ้านต้องรีบไปหาหมอนะครับโอเควันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับคิดว่าน่าจะครบทุกประเด็นเกี่ยวข้องกับพาราเซตามอลแล้วนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรก็สอบถามมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ